จากลูกของหญิงงามเมืองที่ถูกทิ้งชีวิตพลิกผันถูกนำมาเลี้ยงในราชสำนักเลยก้มหน้าก้มตาหมั่นเล่าเรียนศึกษาหาความรู้เพราะเชื่อว่าความรู้นั้นจะทำให้ทุกคนยอมรับและเลิกดูถูกตนอีกทั้งยังนำความรู้ที่ได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไปจนได้เป็นแพทย์ประจำราชสำนักและแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในหมอชีวกโกมารพัฒน์ค่ะณเมืองราชคฤห์อันมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นราชาผู้ปกครองเมืองด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยมาในเวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงดำริที่จะจัดตั้งนครโสเภณีขึ้นดังเช่นเมืองไผ่สาลีตามแนวคิดที่เหล่าพ่อค้าพาณิชย์ของเมืองราชคฤห์ที่เดินทางค้าขายระหว่างเมืองราชคฤห์และเมืองอื่นๆเสนอมาเพื่อเป็นอุบายดึงดูดเหล่าพ่อค้าและกหบดีจากเมืองต่างๆให้เดินทางมาค้าขายและจับจ่ายใช้เงินที่เมืองราชคฤห์ให้มากขึ้นในการจัดตั้งนครโสเภณีจะมีการคัดเลือกหญิงสาวที่งดงามมาทำหน้าที่หญิงงามเมืองประจำเมืองตำแหน่งนี้นะคะในสมัยนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมากเพราะเป็นตำแหน่งที่พระราชาทรงแต่งตั้งโดยคัดเอาสตรีที่มีเรืองราษฎรตาและชำนาญการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีอย่างดีเยี่ยมมาทำหน้าที่ให้บริการชายหนุ่มที่แวะเวียนมาหนึ่งในนั้นมีหญิงงามเมืองที่ถูกคัดเลือกและแต่งตั้งว่าเป็นหญิงงามที่สุดของนครโสเภณีในเมืองราชคฤห์ก็คือนางสารวดีหลังจากนั้นนครโสเภณีก็จัดตั้งขึ้นได้สำเร็จโดยมีนางสารวดีเป็นหญิงงามเมืองที่คอยดึงดูดชายหนุ่มและผู้คนทั้งหลายให้หลั่งไหลสู่เมืองราชคฤห์ค่ะอยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะนางสารวดีเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาถึงแม้จะกังวลใจเป็นอย่างมากแต่โดยจิตใจของนางก็ไม่คิดที่จะทำแท้งเพื่อทำลายเด็กที่เป็นลูกของนางจึงออกอุบายให้เป่าประกาศออกไปว่าตนเองนั้นป่วยหนักไม่สามารถทำหน้าที่หญิงงามเมืองได้ชั่วคราวแต่จริงๆแล้วนางสารวดีเตรียมตัวที่จะคลอดลูกค่ะนางสารวดีก็คลอดลูกออกมานางคิดว่าคงไม่สามารถเลี้ยงลูกในนครโสเภณีได้เพราะจะต้องปฏิบัติหน้าที่หญิงงามเมืองต่อไปจึงให้หญิงรับใช้คนสนิทนำทารกน้อยที่เพิ่งคลอดนั้นไปทิ้งที่นอกเมืองเช้าวันต่อมาเจ้าชายอภัยโอรสของพระเจ้าพิมพิสารได้เสด็จผ่านมาและเห็นฝูงกากำลังรุมถึงอะไรสักอย่างอยู่จึงเกิดความสงสัยขึ้นรับสั่งให้ทหารไปดูทหารพบว่าห่อผ้านั้นมีเด็กทารกอยู่ค่ะเจ้าชายอภัยจึงถามทหารว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ทหารตอบว่ายังมีชีวิตอยู่เมื่อเจ้าชายอภัยได้เห็นทารกนั้นก็เกิดความสงสารขึ้นมาจับใจจึงคิดนำทารกนั้นกลับไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมโดยตั้งชื่อว่าชีวกแปลว่าผู้ยังมีชีวิตรอดมาได้โดยมีสร้อยนามต่อท้ายว่าโกมารพัฒน์แปลว่ากุมารที่ได้รับการเลี้ยงดูหรือบุตรบุญธรรมและเมื่อเดินทางกลับถึงเมืองเจ้าชายอภัยได้เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารเพื่อเล่าเรื่องและขออนุญาตเลี้ยงทารกนี้ไว้ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงอนุญาตค่ะหลายปีผ่านไปชีวกได้เติบโตขึ้นตามลำดับได้เล่าเรียนศึกษาร่วมกับเหล่าลูกขุนนางคนอื่นๆที่เติบโตมาด้วยกันซึ่งชีวกนั้นเฉลียวฉลาดหลักแหลมไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็สามารถทำได้ดีมากกว่าเพื่อนทำให้เหล่าลูกขุนนางเหล่านั้นคิดอิจฉาริษยาเลยรุมล้อชีวกว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นเด็กกำพร้าหรือไม่ก็เป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเท่านั้นซึ่งชีวกมักจะโดนลูกขุนนางและข้าหลวงขี้อิจฉาล้อปมเรื่องพ่อแม่แบบนี้บ่อยๆเลยค่ะแต่ทุกครั้งที่ได้ฟังแม้ชีวกจะเสียใจอยู่บ้างแต่ก็ยิ่งทำให้มีพลังมีความมุมานะอยากจะร่ำเรียนศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้นไปอีกเพราะชีวกคิดว่าเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเขาโดยไม่มีใครสามารถดูถูกเขาได้อีกจนชีวกเริ่มเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มชีวกได้ตัดสินใจแอบหนีออกจากเมืองราชคฤห์โดยไม่บอกให้ใครรู้เพื่อเดินทางไปเสาะแสวงหาที่ศึกษาวิชาแพทย์ที่เขาสนใจจากนั้นเมื่อเจ้าชายอภัยได้รู้ว่าชีวกเดินทางออกนอกเมืองไปแล้วได้สั่งให้คนออกติดตามหาแต่ก็ไม่มีใครพบ
เจ้าชายอภัยได้แต่เศร้าเสียใจและเป็นห่วงชีวกยิ่งนักส่วนทางฝ่ายชีวกนั้นได้เดินทางมาถึงเมืองตักกศิลาที่ได้สมญาว่าเป็นเมืองแห่งสรรพวิชาความรู้ก็ถามสักคนที่อยู่ในเมืองนั้นจนรู้ว่าสำนักของทิสาปาโมกอยู่ที่ใดและได้เดินทางไปกราบขอเรียนวิชาแพทย์กับท่านอาจารย์ที่สำนักโดยชีวกกล่าวว่าตนเองยากจนยิ่งนักแต่ก็รักและอยากเรียนรู้ในวิชาแพทย์จึงขอให้ท่านอาจารย์รับเป็นศิษย์โดยที่ชีวกยินดีรับใช้และช่วยงานของท่านอาจารย์เป็นการตอบแทนเพื่อแลกกับความรู้เมื่อชีวกได้มาอยู่กับท่านอาจารย์ทิสาปาโมกนั้นนะคะนอกจากตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้วก็ยังได้ทำงานรับใช้อาจารย์สารพัดทำให้อาจารย์ทิสาปาโมกยิ่งเอ็นดูและโปรดปรานเป็นอย่างมากชนิดที่ว่ามีความรู้เท่าไหร่ก็ถ่ายทอดให้ชีวกโดยไม่ปิดบังเลยล่ะค่ะจนเวลาผ่านไป7 ปีชีวกก็ได้ถามท่านอาจารย์ทิสาปาโมกว่าตนเองเรียนรู้สำเร็จวิชาและสามารถออกไปรักษาผู้คนได้หรือยังท่านอาจารย์จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะขอทดสอบความรู้เป็นครั้งสุดท้ายโดยให้ชีวกไปสำรวจดูต้นไม้และพืชทุกชนิดภายในรัศมี1 โยชน์ว่าต้นไม้ชนิดใดเอามาทำเป็นยาได้และต้นไม้ชนิดใดที่ใช้ทำยาไม่ได้เลยเมื่อเสร็จแล้วให้กลับมาบอกชีวกได้ยินดังนั้นก็ออกสำรวจตามที่ท่านอาจารย์สั่งโดยใช้เวลาถึง7 วันเลยนะคะแล้วจึงกลับมาบอกท่านอาจารย์ว่าต้นไม้และพืชทุกชนิดสามารถนำมาทำเป็นยาได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าจะเอามาใช้ในรูปแบบใดที่เป็นได้ทั้งคุณและโทษเมื่ออาจารย์ทิสาปาโมกได้ยินดังนั้นจึงบอกกับชีวกว่าเขาเรียนจบหลักสูตรแล้วเป็นหมอชีวกโกมารพัฒน์อย่างสมบูรณ์และท่านอาจารย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านไปใช้วิชาแพทย์ที่เรียนมาเพื่อรักษาผู้คนได้ชีวกจึงได้กราบลาอาจารย์และออกเดินทางกลับเมืองราชคฤห์หมอชีวกออกเดินทางไปจนถึงเมืองสาเกตเสบียงที่ติดตัวมาก็เริ่มจะหมดลงจึงคิดว่าจะหาคนไข้รักษาเพื่อจะนำเงินค่ารักษานั้นมาซื้อเสบียงติดตัวระหว่างเดินทางต่อไปเมื่อเดินผ่านชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ยินชาวบ้านกำลังพูดถึงภรรยาของท่านเศรษฐีที่เป็นโรคปวดศีรษะมา7 ปีไม่มีใครรักษาหายถ้าเศรษฐีหมดเงินทองไปมากมายก็ยังรักษาไม่หายหมอชีวกจึงรีบเข้าไปที่บ้านเศรษฐีผู้นั้นและรับอาสาว่าจะขอรักษาภรรยาท่านจนหายหากรักษาไม่หายจะไม่ขอรับค่ารักษาท่านเศรษฐีก็ตกลงหมอชีวกได้เข้าไปตรวจดูอาการพร้อมกับปรุงยารักษาภรรยาของท่านเศรษฐีฝ่ายภรรยาของท่านเศรษฐีเมื่อได้รับการรักษาจากหมอชีวกก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทำให้ท่านเศรษฐีและครอบครัวดีใจมากที่นางหายจากโรคนี้สักทีไม่ต้องทนทรมานอีกต่อไปและก็ได้ให้รางวัลตอบแทนหมอชีวกมากมายเมื่อหมอชีวกได้เงินค่ารักษาพอที่จะซื้อเสบียงเพิ่มเติมในการเดินทางจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าเหลือเฟือด้วยซ้ำค่ะหมอชีวกก็อำลาครอบครัวของท่านเศรษฐีเดินทางต่อไปยังเมืองราชคฤห์เมื่อเดินทางไปถึงเมืองราชคฤห์หมอชีวกโกมารพัฒน์ได้เข้าเฝ้าเจ้าชายอภัยและเมื่อเจ้าชายอภัยได้เห็นดังนั้นก็ดีใจมากเลยค่ะที่หมอชีวกกลับมาและสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงหนีหายไปถึง7 ปีซึ่งหมอชีวกก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าชายอภัยได้ฟังค่ะด้วยความกตัญญูรู้คุณที่เจ้าชายอภัยทำการชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กหมอชีวกจึงได้ทำการถวายเงินทองและของมีค่าที่หามาได้ระหว่างการเดินทางให้แก่เจ้าชายอภัยแต่เจ้าชายอภัยก็ไม่ขอรับและให้หมอชีวกเก็บเงินทองนั้นไว้ต่อจากนั้นเจ้าชายอภัยได้เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารและกราบทูลเรื่องให้ทราบถึงเรื่องราวของหมอชีวกโกมารพัฒน์ในขณะนั้นพระเจ้าพิมพิสารกำลังประชวรด้วยโรคพักคันธลาหรือโรคฤๅษีดวงทวารหนักนั่นเองค่ะไม่มีแพทย์หลวงคนใดสามารถรักษาได้เจ้าชายอภัยเลยเสนอว่าให้หมอชีวกโกมารพัฒน์ลองรักษาดูพระเจ้าพิมพิสารจึงให้หมอชีวกเข้าเฝ้าและตรวจพระอาการจากนั้นหมอชีวกได้ทำการปรุงยาด้วยสมุนไพรและให้พระเจ้าพิมพิสารเสวยพระโอสถอย่างต่อเนื่องไม่นานนักพระเจ้าพิมพิสารก็หายจากอาการประชวรจึงแต่งตั้งหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำราชสำนักของพระองค์หลังจากได้เป็นแพทย์หลวงประจำราชสำนักแล้วนั้นก็ได้ทำการรักษาโรคอื่นๆที่หมอรักษาไม่หายจนชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วชาวบ้านทั้งในเมืองราชคฤห์หรือเมืองอื่นๆใกล้เคียงต่างก็เชิญหมอชีวกโกมารพัฒน์ไปรักษาเสมอเลยค่ะวันหนึ่งหมอชีวก
ได้รับเชิญให้ไปรักษาบุตรเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองพาราณสีที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมากทำให้ร่างกายผอมแห้งแรงน้อยลงทุกวันหมอชีวกได้ตรวจดูอาการคนไข้ก็รู้ทันทีว่าลำไส้เป็นเนื้องอกต้องผ่าตัดแต่ด้วยความที่ในสมัยนั้นไม่มีใครกล้าให้หมอใช้วิธีนี้รักษาเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิตและการขอให้ญาติคนไข้ยอมรับวิธีนี้ในการรักษาก็เป็นเรื่องยากลำบากดีไม่ดีเขาจะเข้าใจว่าหมอจะไปทำให้ลูกเขาตายซะเปล่าๆก็จะลำบากเข้าไปอีกหมอชีวกจึงขอให้ท่านเศรษฐีรับปากว่าจะยินยอมให้ใช้วิธีที่เสนอในการรักษาเมื่อท่านเศรษฐีรับปากหมอชีวกจึงบอกว่าจะต้องทำการผ่าตัดเอาลำไส้ส่วนที่เสียออกเมื่อได้ฟังดังนั้นท่านเศรษฐีก็กังวลเป็นอย่างมากเพราะกลัวลูกชายจะเป็นอันตรายแต่เมื่อรับปากหมอชีวกแล้วจึงยินยอมให้ทำการรักษาด้วยวิธีนี้หมอชีวกใช้วิชาแพทย์ที่ร่ำเรียนมาในการวางยาสลบและผ่าตัดลำไส้ส่วนที่เสียออกจากนั้นทำการเย็บแผลให้สนิทและทายาสมานแผลไม่นานนักการผ่าตัดก็เรียบร้อยไม่กี่วันต่อมาคนไข้อาการดีขึ้นและหายเป็นปกติได้การผ่าตัดครั้งแรกของหมอชีวกที่ทำการรักษาคนไข้ได้สำเร็จในครั้งนั้นได้รางวัลจากท่านเศรษฐีมากมายและชื่อเสียงของหมอชีวกยิ่งแพร่สะพัดออกไปว่าท่านเป็นหมอเทวดาสามารถผ่าท้องคนไข้เอาไส้ออกมาตัดจากนั้นนำกลับเข้าไปใหม่แล้วคนไข้ก็หายป่วยเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักหลังจากนั้นการผ่าตัดครั้งที่2ก็เกิดขึ้นเมื่อเศรษฐีท่านหนึ่งในเมืองราชคฤห์ที่เป็นมาตุภูมิของหมอชีวกนั่นเองเศรษฐีผู้นี้เป็นโรคปวดศีรษะมานานหมอท่านไหนๆมารักษาก็ไม่หายจนในที่สุดอาการทรุดหนักลงมากจนญาติพี่น้องเศรษฐีได้มาตามหมอชีวกไปรักษาโดยหมอชีวกได้ขอให้ภรรยาของท่านเศรษฐีทำการจัดเตรียมห้องไว้ห้องหนึ่งสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้ามารบกวนเป็นอันขาดจนกว่าจะรักษาเสร็จเตรียมเครื่องมือในการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็ได้ให้เศรษฐีนอนบนแคร่ทำการวางยาสลบและผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะเพื่อรักษาเศรษฐีผู้นั้นค่ะหลังจากผ่าตัดเรียบร้อยหมอชีวกได้บอกกับญาติของเศรษฐีว่าให้พักประมาณ3 อาทิตย์หลังจากนั้นเศรษฐีก็อาการดีขึ้นจนหายเป็นปกติทำให้ครอบครัวของท่านเศรษฐีดีใจมากและการผ่าตัดได้สำเร็จในครั้งนี้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงเกียรติคุณของหมอชีวกโกมารพัฒน์แพร่ไปทั่วสารทิศเลยล่ะค่ะในวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเรียกหมอชีวกโกมารพัฒน์เข้าเฝ้าในครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้แนะนำหมอชีวกโกมารพัฒน์ให้ได้พบกับพระอานนท์พุทธอุปถากของพระพุทธเจ้าที่มาพบเพื่อขอให้หมอชีวกโกมารพัฒน์ไปรักษาอาการประชวรของพระพุทธเจ้าหมอชีวกได้ยินดังนั้นจึงรีบตกลงและติดตามพระอานนท์เพื่อไปรักษาพระพุทธองค์ด้วยความปลาบปลื้มใจที่จะได้มีโอกาสถวายการบำรุงพระพุทธองค์เมื่อหมอชีวกได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์และตรวจอาการจึงได้ทราบว่าทรงประชวรเนื่องจากทรงบำเพ็ญพุทธกิจเหล่านี้ตลอดทั้งวันมีเวลาพักผ่อนน้อยพระวรกายของพระองค์จึงเกิดหมักหมมด้วยสิ่งอันเป็นโทษเข้าใจว่าเป็นโรคขายไม่ออกเพราะท้องผูกอย่างแรงหมอชีวกจึงหาก้านดอกบัวมา3 ก้านแล้วนำมาอบอย่างดีด้วยกรรมวิธีของแพทย์นำไปถวายให้พระพุทธองค์ทรงสูตรก้านละ1 ครั้งเมื่อทรงสูตรยาที่หมอชีวกอบก้านดอกบัวถวายแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระบายสิ่งที่เป็นโทษออกจากพระวรกายหมดสิ้นก็ทรงหายประชวรกลับมาเป็นปกติดังเดิมหมอชีวกโกมารพัฒน์ได้กราบทูลว่าจะขอกราบถวายตัวเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตาอนุญาตรับหมอชีวกไว้เป็นแพทย์ผู้อุปถัมภ์พระองค์เนื่องจากอดีตชาติของหมอชีวกนั้นเคยสั่งสมคุณงามความดีและอธิษฐานขอให้ได้เป็นแพทย์ประจำพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาก่อนในวันหนึ่งณเมืองอุจเชนีมีพระเจ้าจันทปัชโชตเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ดุร้ายพระองค์หนึ่งใครที่ทำอะไรไม่ถูกใจพระองค์ก็จะถูกจับไปประหารได้ทันทีเลยล่ะค่ะพระเจ้าจันทปัชโชตในเวลานั้นได้มีโรคประจำตัวคือโรคดีซ่านและได้ยินว่ามีหมอเทวดาอยู่คนหนึ่งที่เมืองราชคฤห์จึงส่งพระราชสารไปยังพระเจ้าพิมพิสารเพื่อขอให้แพทย์คนนั้นซึ่งก็คือหมอชีวกมารักษาพระองค์
เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้รับพระราชสารนั้นก็บอกให้หมอชีวกเตรียมตัวเดินทางเพื่อถวายการรักษาโดยกำชับหมอชีวกว่าให้ระมัดระวังตัวอย่างดีที่สุดเพราะหากมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาพระเจ้าจันทปัตโชตอาจไม่พอพระทัยแล้วสั่งประหารก็ได้เมื่อหมอชีวกได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจันทปัตโชตพบว่าพระองค์มีนิสัยดุร้ายตามคำล่ำลือจริงๆค่ะจึงกราบทูลว่าขอให้ทรงสัญญาว่าจะเสวยพระโอสถที่หมอชีวกประกอบถวายพระเจ้าจันทปัตโชตตอบด้วยความหงุดหงิดว่าจะทรงเสวยยาอะไรก็ได้ทั้งนั้นเว้นแต่อย่าให้มีเนยใสเพราะพระองค์เกลียดเนยใสมากเมื่อได้ฟังหมอชีวกก็ค่อนข้างหวั่นใจเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะยาขนาดนี้ต้องใช้เนยใสเป็นส่วนประกอบมิเช่นนั้นโรคนี้จะรักษาไม่หายแต่หมอชีวกกราบทูลไปว่าขอพระราชทานของ3 อย่างซึ่งก็คือห้องพิเศษสำหรับการปรุงยาถวายขอให้มีการเปิดประตูวังไว้ตลอดคืนและขอให้เตรียมช้างที่มีฝีเท้าเร็วที่สุดพระเจ้าจันทปัตโชตได้ฟังดังนั้นก็ถามด้วยความสงสัยว่าต้องการขอ3 อย่างนี้ไปเพื่ออะไรหมอชีวกตอบไว้ด้วยไหวพริบว่าหากต้องเก็บสมุนไพรเพิ่มจะได้ขี่ช้างออกไปเก็บและปรุงยารักษาถวายได้อย่างรวดเร็วพระเจ้าจันทปัตโชตจึงตกลงและเมื่อได้ตามที่ขอแล้วหมอชีวกจึงเข้าไปในห้องพิเศษโดยปิดประตูหน้าต่างทุกบานอย่างมิดชิดในระหว่างการปรุงยาเพราะว่าต้องการป้องกันกลิ่นเนยใสไม่ให้ระเหยออกไปด้านนอกเพื่อไม่ให้พระเจ้าจันทปัตโชตร่วงรู้ว่ามีเนยผสมอยู่หมอชีวกได้ผสมสมุนไพรบางตัวลงไปเพื่อดับกลิ่นเนยด้วยค่ะหลังจากเคี่ยวยาอยู่นานก็ได้ยาออกมาเป็นที่เรียบร้อยและนำขึ้นถวายพระเจ้าจันทปัตโชตหมอชีวกกล่าวว่าหลังจากพระเจ้าจันทปัตโชตเสวยยาไปแล้วจะมีอาการอึดอัดแน่นท้องขอให้พระองค์อดทนพอวันที่2พระองค์จะเลอออกมาและอาการของโรคนั้นก็จะหายไปหลังจากถวายยาให้เสวยเรียบร้อยหมอชีวกก็รีบขอตัวโดยบอกกับทหารที่เฝ้าว่าจะออกไปเก็บสมุนไพรเพิ่มแล้วรีบขึ้นช้างหนีออกจากประตูเมืองไปทันทีฝ่ายพระเจ้าจันทปัตโชตหลังจากเสวยยาของหมอชีวกเข้าไปวันแรกก็เกิดอาการแน่นอึดอัดแต่ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรรุนแรงนักพอรุ่งเช้าขึ้นวันที่2ทรงเรอออกมาพระองค์ทรงได้กลิ่นเนยใสที่ผสมเป็นกระสายยาระเหยออกมาทรงรู้สึกว่าโดนหมอชีวกหลอกให้เสวยเนยใสเข้าให้แล้วพระองค์รู้สึกโมโหมากจึงเรียกมหาดเล็กชื่อกากะให้เข้าเฝ้าทันทีกากะคนนี้มีความสามารถพิเศษสามารถวิ่งได้เร็วมากเมื่อกากะเข้าเฝ้าพระเจ้าจันทปัตโชตได้สั่งให้กากะไปจับตัวหมอชีวกกลับมาทันทีกากะได้วิ่งตามไปจนทันเห็นหมอชีวกผูกช้างไว้ข้างทางนั่งพักกินอาหารอยู่จึงจะเข้าไปจับตัวหมอชีวกคิดหาทางออกด้วยไหวพริบจึงบอกไปว่าท่านมาเหนื่อยๆกินผลมะขามป้อมนี้แก้กระหายเสียก่อนแต่กากะนั้นคอยระวังตัวอยู่แล้วเพราะก่อนมาพระเจ้าจันทปัตโชตได้บอกเขาว่าให้ระวังเล่ห์เหลี่ยมของหมอชีวกให้จงดีจึงได้ปฏิเสธไปหมอชีวกนึกรู้อยู่ว่ากากะนั้นระแวงตนจึงหยิบผลมะขามป้อมที่เพิ่งหล่นจากต้นมากินให้ดูกากะเห็นดังนั้นก็คิดว่าผลมะขามป้อมที่เพิ่งหล่นจากต้นคงไม่มีอะไรจึงรับผลมะขามป้อมนั้นมาจากหมอชีวกซึ่งก่อนหน้านั้นเพียงแป๊บเดียวหมอชีวกได้ใช้ปลายเล็บจิกผิวมะขามป้อมนิดหนึ่งแอบปล่อยยาถ่ายซึ่งซ่อนไว้ในปลายเล็บซึมเข้าไปในมะขามป้อมผลนั้นเมื่อกากะกินผลมะขามป้อมนั้นเข้าไปเพียงครู่เดียวก็เกิดอาการปวดท้องอย่างกระทันหันอาการเหมือนท้องเสียอยู่ตลอดเวลาได้แต่ขอร้องให้หมอชีวกช่วยหมอชีวกบอกว่าท่านไม่เป็นอะไรหรอกถ่ายท้องออกหมดก็หายไปเองและขอฝากนำช้างไปถวายคืนพระเจ้าจันทปัตโชตด้วยจากนั้นหมอหนุ่มก็ออกเดินทางต่อไปเวลาผ่านไปประมาณสักพักหลังจากมหาดเล็กกากะถ่ายท้องไปจนหมดไส้หมดพุงแล้วนั่งพักอยู่ค่อยมีกำลังขึ้นบ้างก็เดินอย่างอ่อนแรงไปขึ้นช้างกลับมายังพระราชวังเข้าไปกราบทูลพระเจ้าจันทปัตโชตโดยตัวสั่นงันงกคิดว่าตนคงโดนตัดศีรษะเป็นแน่พระเจ้าจันทปัตโชตที่หายประชวรแล้วได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทรงประสวนหัวเราะดังลั่นแล้วรับสั่งว่าเจ้าเสียทีจนได้แต่ไม่เป็นไรและพระองค์ไม่ถือโทษทั้งหมอชีวกและกากะและกล่าวว่าเป็นเพราะยาของหมอชีวกทำให้พระองค์ทรงหายประชวรแท้ๆ
จากนั้นได้มีพระราชสารไปถึงพระเจ้าพิมพิสารเพื่อขอพระทัยพระเจ้าพิมพิสารที่ทรงประทานหมอวิเศษไปรักษาโรคให้จนหายสนิทพร้อมกับได้พระราชทานรางวัลสมมาให้กับหมอชีวกเพื่อเป็นการขอบคุณโดยเป็นผ้าเนื้อละเอียดสีทองอย่างดี2 ผืนคนธรรมดาไม่มีโอกาสได้ใช้ผ้าเช่นนี้นอกจากพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นเมื่อหมอชีวกได้รับผ้านั้นก็นึกอยากนำไปถวายพระพุทธเจ้าจึงนำไปยังเวฬุวนารามเพื่อถวายผ้าผืนนี้แด่พระพุทธองค์แต่ในสมัยพุทธกาลนั้นพระภิกษุถือผ้าบางสกุลเพียงอย่างเดียวคือการแสวงหาเศษผ้าที่ชาวบ้านทิ้งแล้วเช่นผ้าห่อศพมาทำเป็นจีวรเท่านั้นพระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตให้รับผ้าจีวรที่คฤหัสถ์ทำถวายเมื่อหมอชีวกเข้าเฝ้าจึงขอพรพระพุทธเจ้าให้ทรงรับผ้าเนื้อสีทองที่เขาน้อมถวายและขอให้ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์สามารถรับผ้าหรือจีวรที่ชาวบ้านผู้มีศรัทธาจัดถวายด้วยพระพุทธองค์ทรงรับจีวรของหมอชีวกและอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์รับคฤหบดีจีวรได้ตามคำขอของหมอชีวกนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะสำหรับจีวรที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้รับ6 ชนิดคือจีวรทำด้วยเปลือกไม้ทำด้วยฝ้ายทำด้วยไหมทำด้วยขนสัตว์ทำด้วยป่านทำด้วยของทั้ง5 อย่างนั้นผสมกันหมอชีวกมีสวนมะม่วงเป็นสมบัติส่วนตัวอยู่แห่งหนึ่งเป็นที่เงียบสงบจึงทำการสร้างวัดและมอบถวายให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและเมื่อมีเวลาว่างจากการรักษาคนไข้เมื่อใดหมอชีวกมักจะถือโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถามข้อข้องใจในธรรมอยู่เป็นนิดอยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ที่เกินกว่าใครจะคาดคิดได้เกิดขึ้นขณะที่หมอชีวกกำลังตรวจคนไข้อยู่ในเมืองมีม้าเร็วมาแจ้งว่าพระพุทธองค์ถูกพระเทวทัตลอบทำร้ายโดยการกลิ้งหินลงมาหมายจะให้หินทับพระพุทธองค์แต่ด้วยเดชะบารมีของพระพุทธองค์ก้อนหินนั้นกลิ้งไปปะทะชะง่อนผากระเด็นไปทิศทางอื่นแต่กระนั้นสะเก็ดหินก็กระเด็นไปต้องพระบาททำให้ห่อพระโลหิตพระสงฆ์สาวกช่วยกันพาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปยังที่สวนมะม่วงของหมอชีวกแล้วหมอชีวกได้ฟังนั้นก็ตกใจมากรีบไปดูพระอาการทันทีหมอชีวกได้รักษาอาการของพระพุทธองค์เป็นอย่างดีจากนั้นก็กลับไปดูแลรักษาคนไข้ในเมืองต่อจนถึงเย็นย่ำแล้วหมอชีวกก็นึกขึ้นได้ว่าต้องแก้ผ้าพันแผลที่พระบาทถวายพระพุทธเจ้ามิฉะนั้นพระองค์จะทรงร้อนในทั้งคืนจึงรีบมุ่งหน้าไปยังสวนมะม่วงเมื่อไปถึงประตูเมืองก็ปิดพอดีหมอชีวกจึงไม่สามารถออกไปเฝ้าพระพุทธองค์ได้ทำให้หมอชีวกกัดกลุ้มใจมากๆเลยค่ะขณะที่หมอชีวกคิดกลุ้มใจอยู่นั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงทราบกระแสความคิดของหมอชีวกด้วยพระปรีชาญาณจึงตรัสเรียกพระอานนท์มาแก้ผ้าพันแผลออกให้ในตอนเช้าหลังประตูเมืองเปิดหมอชีวกก็รีบเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทูลถามว่าทรงมีอาการร้อนในหรือไม่พระพุทธองค์ตรัสว่าได้รับสั่งให้พระอานนท์แก้ผ้าพันแผลให้ตั้งแต่เย็นวานนี้ตรงกับเวลาที่เขานั่งคิดกลุ้มใจอยู่หน้าประตูเมืองหมอชีวกมองดูพระบาทเห็นแผลหายสนิทดีแล้วรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้ถวายการรักษาพระพุทธองค์จนหายประชวรตลอดชั่วชีวิตของหมอชีวกโกมารพัฒน์ได้ทำการอุทิศตนเพื่อรักษาคนไข้ทั้งหลายไม่ว่าจะยากดีมีจนโดยไม่แบ่งแยกมาตลอดจนมาถึงช่วงบั้นปลายชีวิตหมอชีวกก็ได้เผยแพร่วิชาความรู้ทางการแพทย์แก่ศิษย์เพื่อสร้างแพทย์ออกไปรักษาผู้คนให้ทั่วทุกเขตแดนถึงแม้หมอชีวกจะดูแลรักษาคนไข้จนไม่มีเวลาแทบได้ปฏิบัติธรรมหรือออกบวชแต่หมอชีวกโกมารพัฒน์ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะหรือผู้ที่เป็นเลิศกว่าคนอื่นในทางเป็นที่รักของมหาชนทั้งหลายและหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนตราบจนปัจจุบันค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวประวัติหมอชีวกโกมารพัฒน์พุทธอุปถาและแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้าที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังนะคะหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาแนลเททำผลงานออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันอีกนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ